สวัสดีค่ะดีไซน์บายวันคลิปนี้เราจะมาเย็บชุดเดรสเจาะโปโลปกบัวมีฐานนะคะโดยเราจะเปลี่ยนเสื้อเชิ้ตตัวเก่าให้เป็นชุดเดรสชุดใหม่สวยกว่าเดิมไปเลยค่ะมาเริ่มเลาะตัวเสื้อออกเป็นชิ้นกันก่อนนะคะเลาะกระดุมก่อนเสร็จแล้วกระเป๋าแล้วก็เลาะตัวเสื้อแขนออกเป็นชิ้นส่วนแล้วนำไปรีดให้เรียบร้อยนะคะตัวเสื้อชิ้นหลังวางทบผ้าแล้ววางแพทเทิร์นชิ้นหน้ากลัดเข็มหมุดไว้ตัดตามแบบออกมานะคะเสร็จแล้วกลิ้งตามแพทเทิร์นกลิ้งที่เส้นนี้นะคะเป็นเส้นเจาะโปโลด้านหน้าเส้นเกล็ดข้างเส้นเอวและตำแหน่งกระเป๋ามาร์คที่เส้นสะโพกไว้ด้วยค่ะตัวเสื้อชิ้นหน้าเราจะวางทบผ้าค่ะแล้วก็วางแพทเทิร์นชิ้นหลังกลัดเข็มหมุดไว้วางแพทเทิร์นฐานปกเลยนะคะกลัดเข็มหมุดไว้ตัดตามแบบออกมาค่ะเก็บชิ้นปกไว้ก่อนและกลิ้งตามแพทเทิร์นมาร์คที่เส้นเอวไว้เส้นสะโพกตัวเสื้อชิ้นบ่าหลังวางทบผ้านะคะวางแพทเทิร์นปกบัวตัดตามแบบออกมาไม่ต้องอัดผ้ากาวกลิ้งตามแบบนะคะชิ้นแขนวางประกบผ้า2ชิ้นแล้วก็วางแพทเทิร์นแขนเพื่อพับเย็บปลายแขนวัดออกไป3 เซนนะคะตัดตามแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะชิ้นแขนส่วนล่างเก็บไว้ก่อนกลิ้งตามแพทเทิร์นแล้วก็มาร์คที่หัวแขนมาร์คด้านหน้าไว้กระเป๋า1 ใบวางแพทเทิร์นและกลิ้งตามแบบออกมาเลยค่ะส่วนแขนที่เหลือเราจะตัดผ้าเป็นส่วนเจาะสาบด้านหน้าวัดความยาวสาบ34 เซนกว้าง8 เซนแล้วตัดผ้าออกมา2 ชิ้นนะคะปกบัวไม่อัดผ้ากาวกลิ้งตามแพทเทิร์นฐานปกอัดผ้ากาว1 ชิ้นกลิ้งตามแพทเทิร์นนะคะเย็บปกบัวก่อนค่ะ
คลิปมุมโค้งทั้งสองข้างแล้วกลับด้านออกมานำไปรีดแล้วเดินเส้นโชว์รอบปกเดินได้แนวตรงส่วนนี้ไว้นะคะพับครึ่งปกแล้วคลิปเป็นจุดกึ่งกลางไว้แล้วนำฐานปกชิ้นอัดผ้ากาวมาวางประกบให้จุดกลางปกตรงกันและนำฐานปกอีกข้างมาวางประกบด้านล่างและกัดเข็มหมุดให้ตรงเส้นเย็บเข้าปกนะคะและรีดพับชิ้นอัดผ้ากาวเท่ารอยกลิ้งปกไว้มาดูตัวเสื้อชิ้นหน้ากระเป๋าที่รีดพับเรียบร้อยแล้ววางไว้ให้ตรงตำแหน่งกลัดเข็มหมุดไว้ค่ะชิ้นสาบฝั่งซ้ายรีดพับกว้าง 2.5 เซนแบบนี้นะคะฝั่งขวารีดพับเหมือนกัน 2.5 เซนเย็บกระเป๋าเสร็จแล้วมาดูวิธีเย็บสาบกลางหน้านะคะเดินได้แนวเป็นมุมสี่เหลี่ยมไว้ก่อนค่ะจากนั้นนำสาบชิ้นด้านซ้ายมาวางให้ตรงเส้นและเย็บติดกับตัวเสื้อตัดแยกตรงกลางช่องสี่เหลี่ยมไว้นะคะเสร็จแล้วคลิปมุมแหลมปากฉลามแล้วกัดเข็มหมุดไว้นะคะเดินได้ปิดสาบสาบชิ้นฝั่งด้านขวากลัดเข็มหมุดให้ตรงเส้นก่อนเย็บ
เย็บเสร็จแล้วกลัดเข็มหมุดไว้ก่อนแล้วเย็บปิดสาบด้านขวาสาบด้านซ้ายเย็บติดไว้นะคะเย็บเสร็จแล้วเราจะเย็บปิดสาบด้านขวาให้เป็นมุมแหลมเย็บเสร็จแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะด้านในก็จะเก็บตะเข็บเรียบแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็เย็บเข้าตัวเสื้อโพ้งริมให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเรามาเข้าปกเสื้อกันนะคะปกเสื้อที่เย็บเตรียมไว้แล้วกลัดเข็มหมุดให้รอบคอเสื้อจากนั้นเย็บเข้าปกเลยค่ะเข้าปกเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงมุมพับกลับเข้าไปกลัดเข็มหมุดไว้อีกมุมหนึ่งก็พับกลับเข้าไปให้เหมือนกันและกลัดเข็มหมุดรอบฐานปกนะคะเสร็จแล้วเราจะเย็บรอบฐานปกค่ะ
เข้าปกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แขนเสื้อที่เย็บเตรียมไว้แล้ว ดึงรูดหัวแขนให้โค้งมนนิดนึง กลัดเข็มหมุดเข้ากับวงแขน และนำไปเย็บค่ะ เย็บตัวเสื้อเสร็จแล้วเรามาต่อที่รังกระดุมค่ะ จากฐานปกวัดลงมา5เซนแล้วเว้นระยะห่างกัน5เซนแบ่งกลางสาบมาร์กจุดรังกระดุมตรงฐานปกก็แซกรังกระดุมด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะชุดเดรสจอโปโลด้านหน้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ